ฉันมันยังอยู่เสมอรักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไรรักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนิ่นนานจริงๆเริ่มต้นด้วยคำถามวันใดเจ็บป่วยกายยาและเธอยังรักหรือไม่วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหนถ้าเราต้องจากกัน